นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพนะฮะผม EP ที่ 5 นะฮะโอ้ยวันนี้นะครับมีข่าวดีมาก็คือว่าเขาขายไพ่นะฮะจากซีรีส์แล้วนะครับผมให้พรีออเดอร์ได้ถึง14 กันยายนนะอย่าลืมไปพรีออเดอร์กันนะครับผมบอกเลยว่าน่ารักมากราคาน่ารักมาก790 บาทแล้วก็มีปากกาแล้วก็มีผ้าห่มด้วยนะครับผมผ้าห่มที่น้องอินทูเนี่ยเขาห่มในตัวซีรีส์ไปจับจองกันได้นะครับผมแต่พูดเลยว่าราคาไพ่คิดว่าจะแพงกว่านี้ซะอีก790ราคาไพ่น่ารักมากอ่ะไปอุดหนุนกันได้แต่ที่แน่เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่จะเป็นไพ่อะไรที่เป็นไพ่ประจำ EP นี้นะครับกับ EP ที่ 5 ครึ่งเรื่องพอดีอ่ะวันนี้ขอบคุณก่อนทาง GMTV แล้วก็ทางวิวที่อนุญาตรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันนะผมกับทำนายทายทัพ EP ที่ 5 ครับไปเลยเย็นนี่ปีเธอไปกินข้าวที่บ้านข้าวหอมตัวเยอะเจ้าเขาเป็นนักกีฬาครับ แต่ตอนนี้บาดเจ็บอยู่ก็เลยพักฟื้นขอทางหน่อยครับถ้าผมบอกเป็นนักกีฬาก็นึกว่าเป็นหมอนะเนี่ยฝันของอินเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้วแต่ผมฝันใหม่แล้ว ผมไม่รู้ว่าจะช่วยคุณทันไหม ถ้าคุณทาราฟื้น 2 คนเป็นแฟนเขาน่าจะเป็นพยานปากสำคัญที่สุดกูหวังว่าถ้าเขาฟื้นขึ้นมาเขาจะยอมพูดความจริงนะเพราะความฝันอินเลยนะตอนนี้ชีวิตพี่เหมือนฝันเลยดีจังดีจังเธอไปทำ GMTV outing แตกไปอยู่นะหอมแก้มสะช้ำเชียวนั่นแหละดีจังดีจังพี่ทัพน่ารักแก้มหน้าหอมไหมล่ะพี่ทัพพี่ทัพชอบของจริงเหรออ๋อมอร์นิ่งยินยังแฮงอยู่หรอนิดหน่อยอ่ะพี่ทำข้าวต้มให้อินไปนั่งเลยเดี๋ยวพี่ตักให้ไม่นะอ๋อเฮ้ย
ไหนมาดู อย่ามาอยู่ใกล้ตอนนี้ มันอยู่ในช่วงภาวะพัมเพออย่ามาอยู่ใกล้ตอนนี้ แสบไหม ตายแล้ว โอ้ไม่แสบครับนี่ไปนั่งเลย เดี๋ยวพี่ตาเขาต้มให้ ไปเลย ได้แน่นะได้ วันนี้เขามีคู่แข่งคนสำคัญเนาะหนุ่มราศีตุล ที่สายตาหมอเหมือนกุ้มกริ่ม ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ล้างให้ หนูเอ็นอยู่บ้านกับลูก ครับป้าจันสวัสดีครับป้าจัน ดีเจ้า ว่างกับลูก ป้าจะจูนไปพอสวนอะโวคาโดนะ แกนมันใหญ่ขนาด มา มันต้องมีส่วนอะโวคาโดอ่ะ คือผม ไปครับ ไปครับ เดอะสตาร์ให้พระสามีพีโหสตาร์เป็นแบบประดาวเชียมากระจายสองนุ่ม มาพอสวนอะโวคาโดของป้าเนี่ย โอ้ย ดกว่านะ โคตรเยอะ ดูดิ โอ้ย ถ้าเดอะมูนคือความหม่น โอ้ยลู หม ก อง นี้กินได้เลยนะ ถ้าเด เนี่ย อะซันคือความสดใส จริงเหรอครับป้า เดอะสตาร์คือความหวัง นะ ให้ผมเหรอ เจ้า ขอบคุณครับ ส่วนนี้นะ ก็เหมือนส่วนของน้องอิน น้องอินนะ แนะนำให้ป้าปลูก แล้วก็ยังฮือทูนป้าไปทำแถม เก็บไปนักๆแต่ลูก อินใจ โอ้ย ดี ป้าจันพี่เขาเก็บไปได้หมดส่วนเลยนะครับ โอ้ยเก็บไปแต่ลูก เก็บไปถึงโน้นนี่ป้าก็ตึงแบบว่าอะหยังสำหรับน้องอินนะ โอ้โหยป้านี่เต็มที่ พูดจริงนะป้า เต้ โอเคขอบคุณครับ เจ้า ชอบอะโวคาโดมากโอ้ยให้เงินมาทำทุนด้วยอ่ะ อาจารย์ ช่วงนี้สบายดีไหมครับ บอกค่อยสบายสักตาใดเจ้า ที่ป้านะค่อยปะน้องอิน ก็เพราะเรื่องนี้ตัวเจ้า เรื่องอะไรครับอาจารย์ ป้าว่าป้าโดนของ โดนของเหรอ แม่นละเจ้า อีเมียน้อยนะที่ผัวป้าหนีตัวมันไปนะ มันเล่นป้าแน่ ช่วงนี้ยินเขาดูดวงไม่ค่อยแม่นนะครับป้า ๆอ้อ เขาไม่ค่อยสบาย ให้ผมดูแทนดีกว่าครับ ดูได้กับเจ้าอ๋อ พร้อมครับ ดูอย่างใดล่ะไพ่อันอย่างกับบะหมี่ก็ว่าจะเอาวันเดือนปีเกิดเจ้า ดูแบบใหม่นะครับป้า ผมขออนุญาตนะครับ มองตามผมนะ ตรงนี้นะครับ เป็นโรคอะไรอ่ะ ช่วงนี้คุณป้ามีอาการปวดตาหรือว่าตาผ้ามัวบ้างไหมครับ อ๋อก็ปวดตานะแล้วบางเตื้อนะก็พ่ออันอย่างบอกให้ชาติเจ้า แล้วมีอาการอย่างเช่น นอนไม่ค่อยหลับ น้ำหนักลด หงุดหงิดเหงื่อออกง่าย มือสั่นใจสั่นอย่างนี้มีบ้างไหมครับ โอ้ธโมสังโค แม่นอย่างกับตาหัน งั้นผมว่าคุณป้าน่าจะมีเคราะห์นั่นแหละครับ ดาวคุณป้าเนี่ย มันน่าจะย้าย โดนของไหมผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามีดวงเจ็บตัวแน่นอนครับ โอ้ แก้เคล็ดง่ายๆนะคุณป้าด้วยการไปโรงพยาบาล จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวที่อื่น ถ
ถ้าคุณหมอทักว่าป่วยเนี่ย ก็ให้ตั้งใจว่าป่วยแล้วนะ เจ้า รับเคราะห์แล้ว จากนั้นอธิษฐานจิตนะครับ ให้ตัวเองหมดทุกข์แล้วก็ทำตามที่หมอสั่ง อืมได้เจ้าได้เจ้า ขอบคุณนักๆเนอะป้านุช ยินดีมากครับ ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เป็นไรเลยครับ แล้วนี่ตืดกะคูตาได้เจ้า อะโวคาโด1กระตาด เอาเป็นอะโวคาโดที่ป้ายผมเก็บก็ได้ อ๋อ ได้แล้วป้านะแต่แพ็กใส่กรอบคือดีกว่าเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณนักๆเด้อ ครับ โอ้ หายไวๆนะครับ แม่นแต่แม่นว่ะ ป้าจันเป็นอะไรอ่ะ พี่ไปหลอกอะไรแกวะเนี่ย ป้าจานน่าจะเป็นเกรฟดิซีสน่ะ คืออะไรอ่ะ มันเป็นความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันของต่อมไทรอยด์ถ้าป้าไม่รีบไปโรงพยาบาลเนี่ย อาจจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะ แล้วไหนบอกไม่ชอบดูดวง ภาษาพี่นี่เหมือนหมอดูมิจฉาชีพเลยนะ คุณนินครับ คุณอย่าลืมสิครับ ว่าบ้านผมเนี่ยโดนหมอดูหลอกมาทั้งชีวิตแล้ว ถึงพี่จะไม่ชอบนะ แต่ข้อมูลพี่แน่นมาก รวมถึงข้อมูลน้องด้วยหรือเป พ ล่า นันกันปะว่าป้าจันจะไปโรงพยาบาลหรือเปล่า ถ้าไม่ชนะพี่ได้เลย อยากได้อะไรอ่ะ คิดไม่ออก ไว้เดี๋ยวชนะค่อยบอก ไอ้พี่บ้า เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าป้าจันต้องไปโรงพยาบาลแน่นอน ก็พี่ไปหลอกแกซะขนาดนั้นนะ เฮ้ยหลอกอะไร พี่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะ ก็อินบอกเองว่าไม่ให้พี่ไปเถียงชาวบ้าน ร่วมมือเก่งอีก จำไว้เลยนะ ว่าเราติดพี่ไว้อย่างหนึ่ง จอดพี่พี่รับจอด อะไร ใครมาบ้าน พี่ตุล ไอ้ตุ้นยิน โอ้โห ว้ายกอดกันด้วย หายตา เป็นไงบ้าง เรื่อย เรื่อยๆดีอ้าวพี่ทัพสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่พี่ทัพมาอยู่กับอินได้ไงครับเนี่ย ๆ มึงนั่นแหละ มาไงหึ ก็บ้านกูอยู่เชียงใหม่ กูจะแวะมาไม่ได้เลย บ้านอยู่เชียงใหม่ แวะมาแม่ฮ่องสอนนี่ไกลนะครับ แล้วพี่ทัพมาทำอะไรที่นี่ครับ คงไม่ได้แค่แวะมาเหมือนกันเนาะ พี่ไม่ได้แวะมาครับ พี่มากับอิน มากับอิน ก็คือ พี่เป็นแฟนอิน เฮ้ยอินใจเย็นอินโอ้ขอโทษอินครับไปโกหกไอ้ตุ้นมันทำไมไม่ได้โกหกก็พี่จะจีบอินอยู่แล้วไง อุ้ย ตอนแรกก็ไม่ได้จะรีบอะไรหรอก อุ๊ย แต่นู่นคู่แข่งมาแล้วพี่ก็ต้องรีบหน่อยป่ะ อุ้ย อย่ามาล้อเล่น ไม่ได้ล้อเล่นพี่พูดจริงๆอินก็ไม่ได้ชอบตุนอยู่แล้วนี่ รู้ได้ไง โอ้โหสายตามันฟ้องขนาดนี้ ก็อินชอบพี่ แล้วดาวก็บอกพี่แล้วด้วย พี่ดาวเหรอ อือเมื่อกี้ที่พี่ชนะเนี่ย พี่ขออะไรได้อย่างหนึ่งใช่ปะพี่ขอเลยแล้วกัน ขอว่า ให้อินร่วมมือกับพี่ ได้เหรอวะ อินฟังพี่นะ การแอบชอบใครสักคนเนี่ย มันทรมานมากนะอิน โอ้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ชอบใครเนี่ยเราก็ควรทำให้เขาต้องตัดใจ อืม ไม่ใช่มาเลี้ยงใครเขาแบบนี้ อืม โน่นมาโน่นแล้วตอนนี้ ฟังพี่ พี่ห่วงอยู่เรื่องเดียว ห่วงว่าเขาจะขอค้างคืนที่นี่วันนี้งั้นถ้าเขาขอเนี่ย พี่ย้ายไปนอนห้องอินนะ ประโยชน์กับฉันชัด อย่างนี้ก็ไม่ได้งั้นก็ห้ามให้เขาค้าง
เฮ้ยทำไมพี่เป็นคนแบบนี้วะ พี่เป็นหมอนะอินค่อนข้างฉลาด เจ้าเล่ห์ด้วยแหละ ไปแล้ว โอ้ย ไปจัดการ เมื่อกี้ไม่เตรียมอะไรกันมา เตรียมเฮียเลยครับ ไม่ได้เตรียม กูบอกเลยนะว่ากูไม่เชื่อ โอเค ไม่เชื่อ งั้นไปด้วยกันเลย ไปไหน ไปสอนหนังสือเด็กๆอะไปสอนหนังสือเด็กๆ ไป พี่เป็นหมอ พี่อยากสอนหนังสือเด็กๆ ไป โอเค งั้นเราไปกันเลยไหม จะได้เลิกไม่เย็นมาก ขับรถตันเด็กอันตราย ดี เยี่ยมมาก พี่คือไม่กะให้กูนอนค้างที่เลยว่างั้น ได้เรียกตัวนายกสิริรักวานิชอดีตนักแสดงชื่อดัง มาสอบปากคำเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมบิดาและมารดาของนางทาราหุ้นส่วนใหญ่ของโรงพยาบาลรักบำรุง ที่หมดสติไปอย่างมีเงื่อนงำค่ะ ผมเข้าใจนะครับสารวัตรว่าสารวัตรต้องสอบปากคำผู้ใกล้ชิดโดยเฉพาะสามีแต่ผมไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นกับทาราแน่นอนผมรักภรรยาผมมากนะครับถ้าไม่มีเธออยู่นะ ผมก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง เฟกมาก ก่อนคุณทาราหมดสติไปอะคุณได้ทะเลาะกันบ้างไหมครับ ไม่มีครับ เราไม่เคยทะเลาะกัน คุณกสิริคุณทราบเรื่องอาการป่วยของคุณทารามากน้อยแค่ไหนครับ ก็รู้ว่ามีโรคหัวใจ แต่รายละเอียดเนี่ยทาราก็คุยกับหมอโดยตรงครับเขาเป็นหุ้นส่วนของโรงพยาบาลครับเรื่องนี้โรงพยาบาลน่าจะรู้ดีกว่าผม แต่ล่าสุดอะคุณเป็นคนไปรับย้ายคุณทาราไม่ใช่เหรอครับ อย่างน้อยก็น่าจะรู้อะไรบ้างนะครับ ผมก็แค่อยากแบ่งเบาภาระภรรยาครับ รวมถึงโครงการเวลเนสที่บางกระเจ้าด้วยใช่ไหมครับ เล่นละครเก่งชิบหายเลย กูจำได้ว่าตอนเขาเป็นดารา เขาเล่นไม่เนียนแบบนี้นะ แล้วมึงออกหมายจับเลยไม่ได้เหรอวะ ออกไปตอนนี้ก็หลุด ทีนี้ไม่งหนีแน่ ถ้าคุณทาราไม่ฟื้นไอ้ที่นี่จะมาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของโรงพยาบาลเหรอวะ ชิบหายรายการมึงรีบพูดมาก่อนเลยนะ ไม่เอาอะให้ท้ามันทำไปเลยดีแล้ว แล้วนี่มันหายหัวไปไหนเนี่ย เงียบหายไปเลย สิงคโปร์ไง มึงลืมแล้วเหรอ ว่ะ สงสัยช่วงนี้กูหนักไปหน่อยอะเอากาแฟนะ แปลกๆนะ แปลกๆนะเธอมีไส้ศึกอยู่ในสับในวงเธอตลอดเวลาเธอรู้ตัวปะเนี่ย เอาละเด็กๆ วันนี้เรามีคุณครูอาสาใจดีมาช่วยสอนให้พวกเราเนี่ยถึง 3 คนด้วยกัน ดูสิทุกคนหล่อไหมเย้ดีมาก ถ้าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เราอยากให้คุณครูอาสาคนไหนเนี่ยมาสอนเราก่อนเป็นคนแรก คุณครูพี่อิน คุณครูพี่ตุลและคุณครูพี่ทัพใครดี ที่พี่ตุ๋นเป็นคนเลือก เดี๋ยวโอ้ยอย่างนี้ฟังไม่รู้เรื่อง เอาทีละคนว่าอยากให้คุณครูคนไหนสอนก่อนดี ครูพิทักษ์เจ้า ครูพี่ทัพอ้าว เย้สรุปว่า วันนี้คุณครูอาสาคนแรกที่มาสอนเราคือครูพี่ทัพเย้เชิญสอนให้เต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปคุยกับอิน 2 คน อินไป ไปเจ้าครูพิทักษ์ ไปเลย
เอ็นดู กูเข้าใจแล้วว่าทำไมไอ้ดาวถึงไม่อยากกูมาหามึง กูถามตรงๆเถอะทำไมต้องปิดกูด้วยวะ แล้วนี่มึงกับพี่เขาไปรู้จักกันตอนไหน เห็นว่ารับปริญญาเนี่ยยังไม่รู้จักกันอยู่เลย ก็ที่นั่นแหละ แต่ตอนแรกกูยังไม่รู้เลย ว่าเป็นพี่ชายดาว เจอกันอีกทีก็ที่บ้านเขาเลยอะ มึงไปบ้านเขามาแล้วเหรอ เอ้าก็บ้านในดาวไง อ๋อ เออ เจอกันแค่2 ครั้งก็คบกันเลย ก็เจอกันอีกหลายครั้งอยู่ที่โรงพยาบาล เรื่องแม่งวุ่นวายอ่ะ กูไม่รู้จะเล่ายังไงให้มึงฟังอ่ะ เราหึงอะเราอยากจะเช็คอะ แปลกดีเหมือนกัน กูอยู่ตรงนี้มาตั้งนานอ่ะ ไม่เห็นเคยใช่เลย เราบอกเขาไปซะไม่ใช่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วลูก ทุกคนใจเย็นใจเย็น เป็นไรข้าวหอม กูไปทับสอยอย่างหวังหูว่าวันมิเจอร์ลูกจะมากินพวกเขาหน้ากลัว พี่ทับไปพูดกับเด็กแบบนั้นได้ไง ไม่เป็นไรหรอกอิน ภาพอะไรกันตายแล้วอุบัติเหตุรถยนต์ อินเฮ้ยเป็นไงอินเป็นอะไรอินเดี๋ยวลึกเดี๋ยวใจลึก นี่มึงเห็นภาพอะไรอีกแล้วเหรอ เปล่าอะสงสัยกูวิ่งเร็วไปหน่อยอะไปลงเลย ท่าทางทับนี้เหมือนหมอมากกว่าเหมือนนักกีฬาอีกนะเนี่ย ก็พี่เขาเป็น ถ้างั้น เล่นดีเนาะ เรามาเล่นเป็นคุณหมอกับคนไข้ดีไหมครับ เล่นแบบป่วยอยู่นะต้องเรียกแบบ ไม่ใช่คุณครูพี่ทับแต่เป็นคุณหมอทับฟ้า คุณหมอใจดี ดีไหมครับเด็กๆ สวัสดีครับ พี่หมอทับฟานนะครับ วันนี้พี่จะมาสอน CPR น้องๆทุกคนนั่นเอง ไหนมีใครรู้จัก CPR บ้างครับ ไม่มีใครรู้จัก CPR ไม่เป็นไร วันนี้เดี๋ยวพี่มาสอนทุกคนเองนะครับผม CPR นั่นก็คือการปั๊มหัวใจนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนทุกคนปั๊มหัวใจเริ่มจากปิดสมุดก่อนทุกคนปิดสมุดครับดีมากหลังจากนั้นลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนแล้วทำตามพี่นะฮึบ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 นี่ประสานกันแบบนี้ โอเคไหมโอเคโดนแขนตึง จากนั้นนะครับ วางมีดสมุดนะครับ Happy birthday to you น่ารักเนาะเป็นความรู้ที่ควรต้องมีไว้นะจริงๆแล้วอะไปเรียนวิชาการต่างๆแต่สุดท้ายพอเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าทำแบบนี้ไม่เป็นคือจบเหมือนกันนะมึง จูจีกันอีกแล้วคู่นี้จูจีกันอีกแล้ว ขอบใจ อาการคุณทาราเป็นไงบ้างอะ คือทรงๆอยู่อะแต่ก็ดีกว่าซุดลงเลยว่ะแล้วไอ้ทับเป็นไงอะมึงได้คุยกับมันบ้างไหม กูขอโทษจริงๆนะเว้ย ที่กูบอกมึงไม่ได้จริงๆอะว่ามันอยู่ที่ไหน ไม่เป็นไร กูเข้าใจ กูแค่เป็นห่วงมันอะ นี่มึงไม่เปลี่ยนไปเลยนะ อะไรวะ มึงขี้กังวลไม่เปลี่ยนเลย
กินข้าวกัน ไม่เอาอ่ะ ไปก่อนเลย กินข้าวกันดิ เดี๋ยวค่อยกลับมา ไม่เอา เดี๋ยวกูอ่านไม่ทัน เอาคืนมาเลยเนี่ย เอามาเลย เอาสิเอามัน จีบตั้งแต่เด็ก ไอ้ เลย โน้ต นะ เอาก่อน เอามาเดี๋ยวกูทำข้อสอบไม่ได้ สารอาหารสำคัญนะเว้ย มึงก็ไปกินก่อนเลย กินข้าวก่อน ไม่เอาไอ้ต้น กินคนเดียวไม่อร่อย เร็ว ตามมา แล้วมึงก็ยังขี้อายไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมเลย แดกเข้าไป กูว่าจะถามมึงหลายทีแล้ว ว่า มึงมีแฟนแล้ว จะจีบแล้วนะ เอาเวลาที่ไหนไปมี ดี ไม่นอนแน่คืนนี้ฉันว่าไม่ได้ไปไหนหรอก มึงหยุดเลยนะ นี่มึงคงไม่ใจร้ายขนาดที่กูขับกลับตอนนี้หรอกเนาะใช่ไหม คือ งั้นเดี๋ยวพี่ไปจัดห้องให้ตุนก่อน สวยแล้ว กูถามจริงอะ มึงปิดคนอื่นทำไมวะ เรื่องที่พี่เขาเป็นหมออะ มึงโทรไปหาไอ้ดาวด้วยป่ะ กูพูดไม่ได้ว่ะ โอ้ยไอ้ดาวมันยังไม่บอกกูเลยว่ามึงอยู่ที่นี่กับพี่มันอะคิดว่าเรื่องนี้มันจะบอกกูไหมล่ะ กูถามจริงอะพวกมึงมีความลับอะไรกันวะ แล้วมึงจะให้กูเชื่อเหรอว่ามึงกับพี่เขาอะคบกันจริง เจอ ๆ ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของร้านอาหารเมืองเหนือหลายชั่วอายุคน แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับอินมานาน ผมรู้ใจอินดีที่สุดแน่นอน พี่เป็นแฟนอินทำไมพี่ต้องแข่งด้วย เออ จะแข่งนะครับ ทำไมต้องแข่งด้วยก็เป็นแฟนอยู่แล้วอะ ในฐานะเจ้าของบ้าน ขอตัดสินใจว่า ใครทำอะไรก็กินให้หมด รับผิดชอบด้วย อาหารไม่ใช่ของทำทิ้งกว้าง กินเข้าไป ขอแล้ว นี่มึงกินนี่ดิสูตรที่บ้านกูมึงชอบไม่ใช่เหรอเอานี้ด้วย อันนี้อร่อยนะมึงบอกอยากกินมานานแล้วไม่ใช่เหรอ กินเยอะ เท่าเราที่อยากกิน กินได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเอง คนละแบบเลยเห็นไหมหมอมันฉลาดอ่ะ ว้ายกินของหมอก่อน อ๋อ เลือกผิด ช่วงนี้กูต้องเพิ่มโปรตีนนะหมอสั่ง หมอไหนวะ หมอทับ ยาช่วยย่อยไหมน้อง พี่มีเหรอ ขอด้วย
ขอบคุณครับผมถามหน่อยพี่รู้จักกับอินได้ไง พี่ไปเจออินที่งานรับปริญญา ตอนไหน ตอนกูไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ก่อนเข้าหอประชุมอ่ะ ที่มึงหายไปนานๆนะ อินเขาเป็นลม พี่เจอพอดีก็เลยได้คุยกัน แค่นั้นเหรอ แต่พี่ก็ชอบเลยนะ ตลกนะ เจอกันอีกทียังจะกินหัวอยู่เลย เอ้า ก็คุณหมอดูเนี่ยเล่นทักผมว่าผมจะตายต่อหน้าแม่ผมเลยนะครับ แล้วมันจริงไหมล่ะ ก็จริง แต่พี่ก็ชอบอยู่ดีนะ พอยิ่งเจอกันอีกครั้งเนี่ย ยิ่งชอบเลย โดยเฉพาะตอนที่อินกลับมาช่วยพี่อีกครั้งหนึ่ง มันมีตอนที่พี่ปากหมาใช้อินด้วย มันเหมือนเป็นแฟนกัน มา ละมันเริ่มเหมือนเป็นแฟนกันละ อ๋อตอนที่จักรยานล้มอะเหรอ แต่ไม่ใช่จักรยานอย่างเดียวนะที่ล้ม อินก็ชอบล้มตลอด ถ้าไม่ได้พี่มาช่วยไว้นะ โอ้โห ป่านนี้หัวหลังข้างแตกไปละจริงไหม แล้วรับทำไมอ่ะ ก็ชอบไง ตัวหอมดี เฮ้ยตียังไงคนยิ่งยิงอยู่ คนดูไม่ได้ แล้วสัญญาของเราอะ อุ๊ย สัญญาอะไร ผมกับอินสัญญากันว่า ถ้าอายุ30แล้วยังไม่มีใครอะเราจะคบกัน หนูไปสัญญาอะไรแบบนี้ลูก ไปสัญญาแบบนั้นกับเขาได้ไง ถ้าไม่ได้ชอบกัน เอ้า จริงๆก็ไม่ได้สัญญาหรอก แต่ขี้เกียจเฉียงมันอ่ะ แล้วจริงๆ30เนี่ย ก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นป่ะ เดี๋ยว อันนี้งอนเรื่องสัญญาหรืออายุกันแน่ ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง แล้วถ้าเกิด30เขาเอาจริงขึ้นมาจะทำไง ก็คบกับเพื่อนก็น่าจะสบายใจดีไม่ใช่หรอ เพื่อนกับแฟนเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะอิน ยังไง อย่าเข้ามาใกล้โอ้ย เคยใจเต้นกับตุลไหม ถ้าตุลจับมือแบบเนี้ยใจเต้นไหม แต่พี่จับอะใจเต้นไหม หมอทับมันลายเนี่ย ถ้าตุลเข้ามาใกล้แบบเนี้ยใจเต้นไหม หมอทับมันแพรวๆเลยเนี่ย เวลาที่เราชอบใคร แค่เขาเดินเข้ามาเนี่ยห้องมันก็สว่างไปหมด เหมือนเวลาที่อินเดินเข้าครัวตอนเช้านั่นแหละ แล้วที่บอกว่าชอบตั้งแต่แรกเนี่ย จริงไหม เออ จริง ตลกนะ เอ้า ไม่ได้ตลก พี่ชอบอินจริงๆ ถ้าไม่ติดเพราะเรื่องอื่นนะ ป่านนี้พี่หาเรื่องจีบอินไปนานแล้ว นี่อ่อยปะเนี่ย ใช่ ทั้งจีบทั้งอ่อยเลยไรวะไร รำคาญ น่ารักอะ แต่อินตัวหอมจริงๆนะ พี่ไม่ได้พูดเล่น ก็ที่อินไม่ฟื้นเนี่ย ก็เพอพี่ทับตัวหอมเหมือนกันไง อย่าทำให้หมอทับก็ เดี๋ยวมันดมมัน ทับอะไรเนี่ยทำอะไรวะเนี่ยโอ้ยนอนได้แล้วหมอ ผ้าห่มนี่ซักบ้างไหมเนี่ย หนูใช้ทั้งวันเลยนะลูก อิน อะไรอีก หัวใจอินตอนนี้เต้นดังมากเลยนะ โอ้ยพี่หมอพี่นอนไปนอนเร็ว วันนี้นะครับ
ดูแล้วนะไอ้น้อง น่ารักอ่ะบ้านอ่ะ แล้วเขินแหละโอ้ยหมอทำมันร้ายมันแผ่วๆอ่ะคนที่จะแผ่วๆเนี่ยมันต้องมั่นใจในหน้าตัวเองนิดนึงไงว่าตัวเองหล่อตายแล้วไปอยู่ใต้แขนเขาแล้ว ตายแล้วเฮ้ยตายแล้ว ตายหน้าเขาเนียนมากเลยนะนี่ขนาดไม่ค่อยแต่งหน้าเข้าฉากนะเนี่ยอุ๊ยอุ๊ย พี่ทับทำอะไรอ่ะ เขารู้ ที่เมื่อคืนอินนอนเบียดพี่จนพี่จะตกเตียงเนี่ยพี่ยังไม่บ่นเลย จุดเลยพี่ทับ อะไรเนี่ยอุ๊ย เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนอินก็ได้ยิน แต่ยิงด้วยสิโอ้ยพี่ทับพี่ทับกลับเลยเหรอ นุ่มฟูมากชิบะตูนไปยอมแพ้เถอะไปกลับบ้านไหมเธอมีน้องยออยู่ที่กรุงเทพอะชื่อน้องวาย นอนไม่หลับอ่ะสงสัยแปลกพี่รอโอ้โหพี่ทับอะโวคาโดเปล่าเอาครับ ขอบคุณครับ น่ารักเป็นฉันโมโหแล้วฉันหงุดหงิดอินนี่แยมที่เราสองคนไปซื้อมาปะ อร่อยเลยนะ รอขอชิมหน่อย ได้ทุกอย่างที่ฉันไม่เคยได้ อร่อยว่ะกินกับอะโวคาโดนี่จะดีนะยอมไหม กินข้าวเสร็จอ่ะผมขอคุยกับคุณหน่อย พี่ต้องการอะไรจะกินกันแน่ครับ พี่ไม่ต้องการอะไร พี่ก็ต้องการอิน ถ้าแค่นั้นเนี่ย ผมก็เป็นแฟนอินได้ครับ มันไม่ได้ดิเพราะความรู้สึกอินเข้ามาทางพี่ ไม่ใช่ตุน นี่พี่ไม่คิดว่าพี่เข้าข้างตัวเองไปหน่อยเหรอครับ หรือไม่จริง พี่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวอินบ้างครับ อินเขาไม่ชอบให้ใครมาโดนตัวนี่พี่รู้ป่ะครับ อินไม่ชอบเหรอ แต่พี่โดนตัวอินตลอดเลยนะ แล้วอินเขาฝันเห็นตุนบ้างไหม เขาฝันถึงพี่ด้วยนะ ถ้าสนิทกันจริงก็น่าจะรู้นะว่าแปลว่าอะไร มันแปลว่าพี่จะตายไงครับ อุ๊ย มันแปลว่าพี่เป็นคนสำคัญของอิน เขาถึงต้องฝันถึง ยังไงผมก็จะรอครับ พี่ไม่มีปัญหาหรอก แต่ก็ต้องถามตุนหน่อย ไม่เห็นใจอินบ้างเหรอ ทำไมครับ อินเขาแคร์ตุนมากนะ เขาอยากเป็นแค่เพื่อน การที่อินต้องปฏิเสธซ้ำๆเนี่ย ไม่คิดบ้างเหรอว่าอินเขาปวดใจแค่ไหน อิน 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 เป็นไรเปล่า คนของพี่ พี่ดูเอง อินของพี่ อิน ฝันเห็นลุงผู้ใหญ่ปะ เจ็บไหมพี่อิน เจ็บไหม
ไม่มีที่ให้เธอแล้วตุนเฮ้ยจูเนียร์เธอหล่อมาก เธอไปหาน้องวายที่กรุงเทพแล้วกันนะ สวัสดีครับคุณทาราวันนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวขอหมอลองตรวจหน่อยนะครับโทรตามหมอปกป้องให้ผมที บอกว่าให้มาที่นี่ด่วนเลย ค่ะหมอ กำลังจะฟื้นเหรอ ขับกลับดีๆนะมึง เขาดูแลมึงดีแน่นะ ดีที่สุดแล้ว ฝากดูแลมันด้วยนะครับ ได้เลยครับน้อง จะดูแลให้ดีเป็น2 เท่าเลย ไปละ เจอกันมึง เจอกัน เมื่อกี้ที่สลบไปอะเห็นได้อีกหรือเปล่า ครั้งนี้มันชัดแล้วก็เหมือนจริงมาก พี่ทับอยากชอบเป็นไหมอินยังไม่อยากมีใครเลยหรอกแล้วเขาไม่อยากเสียใครไปอีกแล้ว มันเห็นพี่ทับจะตายเลยไม่อยากเสียพี่ทับไปถ้าตัวเองไปรับพี่ทับ อินถ้าพี่จะบอกอินว่า พี่จะไม่เป็นไรอินจะเชื่อพี่ไหมถ้าพี่ไม่เป็นไรแล้วเราจะไปกันรอดเหรอเราเชื่อไม่เหมือนกันสักอย่างขนาดอาชีพเองพี่ก็ยังไม่ชอบด้วยซ้ำแล้วถ้าอินรักพี่ไปแล้วอ่ะเราต้องเลิกกันอีกจะทำไงอ่ะดูดวงเลยว่าเราจะสมพงษ์กันหรือเปล่า พี่จะทำอะไรเลือกไพ่มา1 ใบพี่เหรอเลือกไพ่มา1 ใบอินพี่เหรอ
จะได้ไพ่ก็ EP สุดท้ายฉันอยากใช้ไพ่มากเลยอะเลือกไพ่หนึ่งใบครับ ลูกอินฉันร้องไห้ได้น่าสงสารที่สุดในโลกเลยนะโอ้ยต้องซีนเล่นดีเป็นไหนเนี่ยเดอะสตาร์ไหมแปลว่าให้หน่อย แปลว่าความหวังและการเยียวยา นั่นแหละคือคำตอบ ดีใช่ไหม จงมีความหวัง จงผ่านอุปสรรคทุกอุปสรรคไปให้ได้ และปลายทางมัน พี่จะเชื่อเหรอ และปลายทางยังมีดวงดาวที่รออยู่ พี่ไม่เชื่อไพ่หรอก พี่เชื่ออิน โอ้ยส่งกันดีมาก ฉันคิดทะลึ่งขึ้นมาถึงความหมายเดอะสตาร์เดอะสตาร์มันเป็นภาพของผู้หญิงเปลือยเปล่าอ่ะมันจะมีความแบบเปลือยอะไรกันในอีพีนี้หรือเปล่าอ่ะไม่มีหรอกฉันคิดไปเกินเลย อุ้ยเช็ดตัว ถอดเสื้อ เช็ดตัวก่อนเลย ใครจะได้รถ น้องอินผู้มีซิกแพค หมอทัพก็ใช้หน้าที่การงานโดยชอบเนาะอ้างว่าจะแบบว่าลดไข้จริงๆก็ให้เขาถอดเสื้อ
พี่ว่าอินไม่ชอบให้ใครมาโดนตัว อินกลัวจะเห็นอนาคตคนอื่น แล้วเวลามีแฟนทำไง ไม่เคย ก็ไม่มีอะพออินจะคบใคร ต่อยพยายามมากแค่ไหนก็ก้าวข้ามไม่ได้อยู่ดี กำแพงใหญ่ แค่เธอยืนตรงนั้นก็พอใจ ไม่ต้องไกลหรือใกล้กันมากเกิน แค่ได้รู้ว่าเส้นทางที่เดิน พี่ว่าต้องลองกอดกันนอนกอดกันดูลูกแล้วนอนกอดกันดูทั้งคืนมันอาจจะหายก็ได้ ว่าฟ้าคิดไม่โชคชะตาครึ่งทางจนกว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไป พี่ทัก ต่อจากนี้ไม่ว่าอินจะเห็นอะไร พี่ขอให้อินอดทนพี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทิ้งอินเด็ดขาด สายตาที่มองกันคือแบบไหลยาวเลยฉันว่าเดือดสตาร์เปลือยเปล่าของฉันจะเห็นหรือเปล่าเห็นเลยปะอีกสักทีมันต้องซ้ำๆมันจะได้ชินโอ้ยตายชอบความแบบทำแฟลชอะแฟลชไลท์อะโอ้ยสวยมากชอบแล้วน้ำตาใหญ่อีกโอ้ยฟีนสวยมากโอ้ยตายเลิศอ่ะโอ้โหงามมากอ่ะอุ้ยสวยอ่ะหอมทั้งน้ำตาคือซีนสวยมากเล่นเก่งมากอ่ะตาจบละกำแพงที่สูงมันโดนพังทลายลงละตายหมอมึงยิ้มแบบว่าสำเร็จหมอสำเร็จแล้วโอ้ยโอ้ยดีอ่ะดีเลยออกจากแม่ห้องสอนไม่ได้ละวันเนี้ย กูเข้าใจแล้วว่าทำไมดาวถึงไม่อยากกูมาหามึง ถามตรงๆเถอะทำไมต้องปิดกันด้วยวะ
หอมอยากให้ครูพี่อินเนี่ยมาสอนครูพี่ทับไหมครับ อยากจะเอาข้าวหอมอยากคือครูปีอินมาอยู่กับครูปีทักษ์มากกว่า แผนการให้เด็กงอแงนี่เอง น่ารักที่สุดเลยงั้นข้าวหอมต้องช่วยพี่แหละมานี่ พร้อมไหมทุกคน โอเค เยี่ยมมาก สวัสดีครับทุกคน พี่ชื่อครูพิทักษ์นะ วันนี้พี่จะมาสอนเรื่องเชื้อโรคนะครับผม ไหนใครเคยเป็นหวัดบ้างยกมือขึ้นสิทุกคนเคยเป็นหวัดใช่ไหม นั่นก็เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ย มันมาเล่นงานเราครับ เชื้อโรค Oh my god Oh my god เชื้อโรคมาเล่นงานเรา ถ้าใครไม่ดูแลร่างกายให้ตัวเองดีๆเนี่ย เชื้อโรค มันก็จะมากินเราเอง เล่นละครเก่งๆทั้งหมู่บ้าน อะไรพวก เล่นเก่งทั้งหมู่บ้าน ทักษะยังหวังหูบางวันมิเจอร์ลูกจะมากินพวกเขาน่ากลัว น่ากลัว พี่ทับไปพูดกับเด็กแบบนั้นได้ไง หอมรายการแบบนี้นี่เอง อารมณ์ไหนเนี่ยจะดูดวง พี่อยากรู้ว่าพี่เจอเนื้อคู่หรือยัง รถลูกค้าโดนทุบกระจกรถครับ มันขู่กูให้กูหยุดทำคดีที่กูกำลังทำอยู่ แล้วงานเลี้ยงปีใหม่ที่เนี่ย2 คนจะอยู่ร่วมด้วยไหม ถ้าเราจะต้องกลับกรุงเทพเร็วๆนี้อ่ะงั้นจนกว่าจะถึงวันนั้น เรามาอยู่ห้องเดียวกันได้ไหม แน่ใจนะ อินรู้ว่ามันคงไม่ง่ายแต่อินเชื่อใจพี่ครับ ตายเธอไม่ได้ลงจากแม่ห้องสอนหรอกจ้ะฉันว่างานนี้ ติดกันยาวๆ ติดกันอยู่วันนั้นยาวๆเลยนะฮะEP นี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าคุณทาราจะฟื้นเนาะพี่แฮมแต่ที่พี่แฮมพูดแบบนี้เพราะอะไรพี่แฮมกำลังบอกว่ามีไพ่ใน EP นี้อยู่นั่นคือ The Star เนาะเรื่องราว EP นี้เดี๋ยวขอชมนักแสดงก่อนละกันเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องไพ่เล่นดีมากฉันชอบมากการส่งอารมณ์ของทั้งคู่อ่ะคือในพาร์ทที่เขาทะเลาะกันแล้วส่งอารมณ์ศาสตร์กันในช่วง EP แรกๆเนี่ยมันก็เด็ดแล้วเนาะแต่พอในพาร์ทของความรักอ่ะความรู้สึกกลัวความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่ซีเขาแสดงออกมาผ่านตัวละครอินเนี่ยคือมันดีมากเลยมันเหมือนกับแบบเขาอ่ะมีกำแพงเรื่องความรักเนาะเขาไม่สามารถที่จะแบบจับตัวใครได้มันทุกคนมันจะเห็นภาพแฟลชไลท์ที่มันเข้ามาเหมือนกับทุกครั้งมันเหมือนกับมันสะดุ้งมันเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างมันก็กลัวและพอมันได้ความอบอุ่นจากพี่ทับฟ้าเข้ามาความไวเนื้อเชื่อใจความเปิดใจความเปิดอกไปเหมือนให้เข้าถึงกันด้วยความรู้สึกจริงๆว่าจริงๆเรารู้สึกอย่างไรความปลอดภัยมันเกิดจากความรู้สึกของความตั้งใจและมุ่งมั่นของตัวพี่ทับเองด้วยนะฮะว่าทำให้เขารู้สึกว่าปลอดภัยที่จะอยู่กับพี่ทับเพราะความปลอดภัยเขาก็เลยกล้าที่อยากลองจะเสี่ยงดูสักครั้งหนึ่งที่จะลดกำแพงตัวเองลงแล้วเริ่มที่จะรู้สึกว่าเราสองคนอาจจะสัมผัสกันก็ได้เราจริงๆลึกๆชอบพี่ทับแต่ภาพที่เห็นในหัวมันคือพี่ทับจะตายเขารู้สึกว่าการที่เขาจะรักพี่ทับได้มันจะเหมือนกับเขาถ้าเขาเสียพี่ทับไปอีกมันจะเหมือนเสียพ่อแม่เขาไม่อยากจะมีความรักเลยแล้วเขาไม่อยากจะเกาะเพราะความรักมันทำให้เขาเสียใจได้หากเขาหลงรักใครสักคนหนึ่งไปแล้วหรือเขาให้ใจกับใครสักคนหนึ่งไปแล้วแต่ครั้งเนี้ยพี่ทับให้ความมั่นใจกับเขาด้วยการเปิดไพ่เนาะไพ่ที่เปิดขึ้นมาคือ The Star นะครับผมเดี๋ยวขอดูกันนะThe Starอันนี้จะไม่ใช่เดอะสตาร์จริงๆเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่เดอะสตาร์เหมือนในเรื่องด้วยอยากใช้ไพ่ในเรื่องมากเขาขายแล้วนะแต่ต้องรอสิ้นเดือนน่าจะได้ตอนจบเลยมั้งเดอะสตาร์ในเรื่องจะเป็นรูปดวงดาวเหมือนปลาดาวเลยเดอะสตาร์จริงๆจะเป็นผู้หญิงลักษณะแบบนี้แหละแต่จะเปลือยนะอันนี้ใส่ชุดหน่อยเลยไม่เปลือยเพราะเดี๋ยวถ้าเปลือยเดี๋ยวจะโดน YouTube บล็อกนะครับผมอันนี้เป็นผู้หญิงเดอะสตาร์ทรงนี้เลยทีนี้เดอะสตาร์เนี่ยที่เปิดขึ้นมามีความหมายอยู่แล้วด้วยตัวของมันเองดวงดาวอยู่ข้างหลังมันแทนความหวังอยู่แล้วพี่แฮมเคยพูดไพ่ใบนี้ไปตอนคาแรคเตอร์ของน้องพิมดาน้องดาวแล้วซึ่งเป็นน้องสาวของนับฟ้าว่าทำไมเขามีสัญลักษณ์เป็นตัวของไพ่เดอะสตาร์เพราะว่าเขาเป็นคนที่มองความสิ่งต่างๆเป็นความรู้สึกในเชิงบวกแล้วก็
มองโลกแง่บวกตลอดเวลานั่นคือหนึ่งในความหมายของตัว The Star ด้วยอีก2ความหมายที่เราพูดใน EP นี้ก็คือเรื่องของ Heal แล้วก็ Hope นะครับผมก็คือการเยียวยาแล้วก็ความหวังด้วยความที่ตัวของ Into เนี่ยเป็นคนที่เปิดไพ่แล้วเก่งอยู่แล้วพอทับฟ้าบอกให้อินเปิดไพ่แล้วเปิดขึ้นมาด้วย The Star เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าแม้เขาจะฝันเห็นภาพที่ตัวของทับฟ้าจะตายแต่ไพ่เดอะสตาร์มันแสดงถึงความที่ว่าเขาก็ควรจะมีความหวังนะว่าปลายทางมันยังมีทางออกของปัญหานี้อยู่แล้วก็มีความหวังสิว่ามันจะออกมาได้ด้วยดีเนาะเพราะนี้แล้วก็อย่าเพิ่งไปคิดก่อนความเยียวยานั่นคือมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องรอคอยเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีก็ได้แต่อย่างน้อยครั้งนี้เราจะไปด้วยกันอีกหนึ่งความหมายของเดอะสตาร์คือต้องบอกก่อนว่าไพ่เดอะสตาร์คือไพ่ของเทพีอิชทาเนาะไพ่ตัวละครในไพ่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ต้องการช่วยสามีตัวเองให้ฟื้นกลับมาจากความตายโดยการที่เขาต้องลงไปในนรกนะครับผมแล้วก็ต้องไปบ่อน้ำแห่งชีวิตก็คือบ่อน้ำในภาพนี้เนาะเพื่อจะเอาน้ำมาเนี่ยช่วยเป็นน้ำทิพย์เพื่อจะมาช่วยสามีตัวเองหรือคนรักของตัวเองแต่กว่าจะถึงบ่อน้ำเนี่ยเขาต้องผ่านด่านปราการ7ด่านนะทุกๆด่านเขาต้องทิ้งอาภรณ์ของตัวเองลงไปจนสุดท้ายแล้วว่าพอไปถึงบ่อน้ำเขาก็มาด้วยร่างเปลือยเปล่าแต่ก็หมายความว่าทุกๆครั้งที่เขาจะเดินไปมันก็เหมือนกับการที่ว่าเขาต้องฝ่าด่านแต่ละด่านที่ต้องลดละความรู้สึกของตัวเองลงพังทลายกำแพงของตัวเองลงทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นจนไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะพอถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยมันคือการที่ว่าภารกิจมันได้สำเร็จลุล่วงแล้วมันก็ได้รับพลังถึงความศรัทธาที่ตัวเองมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการที่จะฝ่าด่านต่างๆไปที่พี่แฮมต้องเล่าแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่ตัวของเทพีอิชทาเนี่ยเขาเดินไปในนรกเนี่ยเพื่อช่วยสามีของเขาเนี่ยเขาไปคนเดียวเดอะสตาร์มันเป็นไพ่ที่ไปคนเดียวเพราะฉะนั้นในเชิงของความรักมันคือไพ่โสดที่สามีตายนะเธอเข้าใจไหมสามีตายมันก็เป็นไพ่โสดแล้วเนาะแต่ในเรื่องเนี่ยถ้าพี่แฮมจะเปรียบเทียบก็คือว่าวันเนี้ยหมออินกับทับฟ้าถ้าเขาจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้เขาไม่ได้ไปด้วยตัวคนเดียวหากความฝันที่เขาเห็นมันคือความฝันที่ทับฟ้าจะต้องเจอนั่นคือทับฟ้าเดินไปด้วยตัวคนเดียวเขาจะเจอความตายแต่หากเขาไปด้วยกัน2คนหมายความว่าเขาอาจจะรอดไปด้วยกันก็ได้นั่นคือความหวังที่อยู่ในปลายทางที่ไพ่เขาสื่อออกมาเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อ2คนอยู่ด้วยกันมันอาจจะกลายเป็นพลังของการเยียวยารักษาพลังของการฮีลลิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าการตายมันอาจจะลดและเบาถอดแล้วก็เบาแล้วก็ทอนลงไปก็ได้มันอาจจะไม่ได้หนักเหมือนกับที่เขาเห็นในภาพแต่หากเขาปล่อยมือพี่ทับไปมันก็เป็นไปได้มากๆเลยว่าที่พี่ทับจะต้องตายตามที่เขาคิดไว้นั่นแหละมันถึงเป็นเหตุให้เขาต้องเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็จับมือไปด้วยกันต่างจากเพทิอิสทาที่เขาเดินไปอยู่คนเดียวเพื่อฝ่าด่านต่างๆแต่สุดท้ายไม่ว่าจะเดินคนเดียวหรือจับมือไปด้วยกันปลายทางเต็มไปด้วยความหวังที่รออยู่ที่ปลายทางเสมออันนี้แหละครับพี่แฮมรู้สึกว่าเขาถึงเป็นไพ่ที่มันให้เหตุผลใน EP นี้ว่าทำไมเขาถึงเลือกใบเนี่ยมาเป็นใบหลักเนื่องจากเขาจะเปิดในไพ่ใบนี้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นธีมของเรื่องนี้พอพูดถึงฮีลลิ่งการรักษาจะเห็นว่าคนที่ถูกรักษาคือคุณทาราด้วยถูกไหมคุณทาราก็เริ่มเหมือนจะฟื้นตัวแล้วเนาะก็เหมือนได้ฮีลลิ่งด้วยมากกว่านั้นคนที่รับการฮีลลิ่งอีกคนนึงคือใครครับตุลเหมือนจะไม่ได้ฮีลลิ่งเนาะแต่ตุลได้ฮีลลิ่งนะฮะตุลทำไมได้รับการเยียวยาตุลเป็นคนที่ชอบอินมากๆแล้วก็ยังชอบอยู่แบบนั้นสัญญาว่าจะเป็นแฟนกันตอนอายุ30มันเป็นสัญญาลมปากที่อินปัดพูดไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆอินไม่ได้แบบนั้นอินต้องการคิดความสัมพันธ์ของตุลแบบเพื่อนเขาไม่ได้หวังจะเป็นแฟนกันแต่เขาก็พูดมาหลายครั้งแล้วมันก็ไม่ได้พูดแบบชัดเจนสักทีแล้วก็กลัวว่าจะเสียความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเพื่อนเขาไปการที่ได้ตัวของทับฟ้ามาเตือนสติในช่วงท้ายของ EP เนี่ยที่บอกว่าตุลการที่เธอยังเป็นแบบนี้มันก็ทำให้เพื่อนเธอเสียใจนะเพราะเพื่อนเธอพยายามจะชัดเจนหลายครั้งแล้วแต่เธอต่างหากที่ไม่ฟังเพื่อนเธอแล้วมันทำให้เพื่อนเธอกำลังลำบากใจมันเป็นสิ่งที่ทำให้ตุลฉุดคิดได้เนาะแล้วมันก็เหมือนเป็นการฮีลลิ่งใจตุลบางอย่างว่าบางครั้งยูก็ต้องยอมรับและปล่อยเพื่อนของเธอไปและคีบความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนแบบนี้ไว้มันอาจจะสวยงามกว่าการที่ต้องทู่ซีเพื่อจะได้เป็นแฟนกันสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดมันอาจจะไม่มีความหมายเลยถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้มีใจให้คุณนั่นแหละมันคือคำตอบแล้วว่าเขาอาจต้องยอมปล่อยตัวของอินไปอยู่ในมือของพี่ทับฟ้าและเขาต้องเชื่อว่าพี่ทับฟ้าจะสามารถดูแลอินได้เนาะมันก็เลยเหมือนเป็นพาร์ทของการที่ตัวของตุลก็ได้รับการฮิลได้เหมือนกันฮิลในการที่ตัวของเขาได้เหมือนคิดได้สิ่งที่มันกัดกินหรือคิดอยู่ในตัวที่มันเป็น
ความรู้สึกว่าฉันชอบคนเนี้ยมันได้ลดลงไปแล้วมันได้ move on ไปสู่จุดใหม่แล้วอันนั้นก็เป็นอีกเชิงหนึ่งของการ healing นะฮะอีกเชิงหนึ่งของการ healing คืออะไร EP นี้ตัวของทัพฟ้าเนี่ยเขาดูแลตุนเขาดูแลอินทุเนาะที่เขาแบบอยู่ดีก็เป็นลมลงมาเพราะเห็นนิมิตเนาะแล้วก็มีการเช็ดเนื้อเช็ดตัวจริงๆไพ่เป็นไพ่เปลือยปกติถ้าพี่ทำทายบางทีมันจะทายเล่นๆบางทีมันจะบอกว่ามันจะพูดถึงการที่ว่าเราอาจต้องเปลือยตัวก็ได้เนาะแต่จริงๆก็ไม่คิดว่าเปลือยตัวนิดนึงเนาะถอดเสื้อบนออกแล้วก็เช็ดตัวเนาะก็มีความเป็นแบบเป็นทางน้ำที่อยู่ในภาพรวมถึงความตัวเปลือยในการเช็ดเนื้อเช็ดตัวแต่ไม่ได้เปลือยขนาดนั้นแต่สิ่งที่มันเห็นชัดๆในฉากนั้นน่ะที่เป็นฉากของการที่มาเช็ดตัวกันน่ะแล้วตัวของทัพฟ้าต้องการจะเข้าไปใกล้ตัวของอินให้ได้จริงๆแล้วก็ทำให้อินเชื่อใจจริงๆอินกลัวเพราะอินไม่เคยมีแฟนเลยทุกครั้งที่มีแฟนเขาจะไม่กล้าผ่านประการแบบนี้ไปคือการสัมผัสตัวมันทำให้ทุกอย่างมันเป็นทำให้ความสัมพันธ์ของการเป็นแฟนมันเกิดขึ้นไม่ได้สิ่งนี้แหละมันทำให้ตัวของทัพฟ้าเลือกที่จะเสี่ยงและเลือกที่จะเข้าใกล้ตุนมากขึ้นเข้าใกล้อินทุมากขึ้นแล้วก็เลือกที่จะเป็นใช้ตัวเองในการเยียวยาตัวอินเมื่ออินกลัวสิ่งที่มันจะแก้ความกลัวได้ดีที่สุดนั่นคือการที่ทำมันซ้ำๆจนเราหายกลัวมันคือการที่ลองสัมผัสซ้ำๆลองจับซ้ำๆแต่ปกติแล้วเขาคงไม่กล้าสัมผัสใครซ้ำๆหรอกแม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านเนาะที่เขาเห็นภาพว่าจะตายจากการโดนรถคว่ำแต่ตัวของทัพฟ้าเนี่ยทำให้เขาเชื่อใจและกล้าที่จะลองสัมผัสตัวทัพฟ้าซ้ำๆหนึ่งในเหตุผลอาจจะเพราะว่าตัวของอินเองก็รู้สึกดีกับหมอทัพเหมือนกันแล้วก็รักหมอทัพเหมือนกันอยากให้หมอทัพเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความรักแต่ก็มีความกลัวอยู่ว่าหากหมอทัพตายไปตัวจะเสียใจรวมถึงการที่ว่าการที่ปล่อยให้หมอทัพเข้ามาในกำแพงของตัวเองนั่นคือการที่เขาสัมผัสตัวได้เยอะๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวเขาเองหลงรักหมอทัพมากยิ่งขึ้นและเขาก็กลัวในสิ่งที่มันจะไม่เกิดขึ้นและสิ่งที่จะตามมาจากความสัมพันธ์ของเขาแต่ในอีกใจนึงเนี่ยหมอทัพแสดงให้เขาเห็นว่า อินจงมั่นใจนะว่าเราจะจับมือเธอไปเสมอเหมือนที่ฉันบอกไปตอนที่เธอเปิดไพ่ว่าเราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันมันยิ่งทำให้ตัวของอินรู้สึกว่าการสัมผัสครั้งเนี้ยทีแรกมันไม่โอเคมันผลักออกครั้งที่2ก็ยังไม่โอเคแต่พอมันหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นสัมผัสอาการการจูบตาการจับอย่างทนุถนอมมันเหมือนกับแบบไอ้ความกลัวทั้งหมดมันเริ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็กลัวนะแต่อย่างน้อยๆฉันมีคนที่ฉันไว้ใจและฉันรู้สึกว่าฉันจะฝากไว้กับเขาชีวิตได้ฝากความหวังไว้กับเขาได้ตามหน้าไพ่ที่เขาเปิดคือเดอะสตาร์เนาะเมื่อเขามีความหวังกับใครคนหนึ่งแล้วเขาคิดว่าความหวังครั้งนี้มันจะสวยงามฉันก็อาจจะลองเสี่ยงอีกครั้งก็ได้ก็เลยเลือกที่จะสัมผัสกันและไปถึง EP หน้าเนาะที่ขอว่าช่วยมานอนข้างๆผมหน่อยได้ไหมเพราะ1 เดือนมันใกล้จะหมดแล้วเนาะช่วยมาอยู่ข้างๆผมหน่อยช่วยมันนอนในห้องผมหน่อยเธอจะเห็นฉากอะไรอีกมากมายใน EP ต่อไปฉันว่ามันต้องมีเลิฟซีนแน่นอนนั่นแหละแต่ต้องบอกว่าหมอทัพฟ้าก็แพรวๆเนาะจากคนที่รุกจีบเพราะเห็นตุนเข้ามาเนาะต้องรีบทำคะแนนแล้วต้องรีบแบบว่าจีบเขาแล้วแต่มันไม่ใช่แค่จีบเฉยๆแต่มันทำให้เขาได้เรียนรู้จากตัวของอินมากขึ้นว่าอินเขากลัวอะไรไม่ชอบอะไรเขาเจอเรื่องอะไรมาเขากลัวการถูกสัมผัสกลัวจนแม้กระทั่งว่าไม่อยากเป็นแฟนกันแต่ในเมื่อฉันมาถึงขนาดนี้แล้วและฉันก็ชอบเขาขนาดนี้แล้วแม้เขาจะเป็นหมอดูแม้เขาจะนู่นนี่นั่นแต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบในตัวเขาที่เป็นเขาไม่ได้ชอบในอาชีพของเขาไม่ได้ชอบอะไรของเขาแม้อินทูจะพยายามจะปฏิเสธว่าเราเข้ากันไม่ได้หรอกเธอทำเป็นหมอเธอไม่ชอบหมอดูความโลกของเราต่างกันมากเราจะเป็นแฟนกันได้ยังไงแต่ตอนเนี้ยมันคือการที่เหมือนกับเพพีอิชทาครับผ่านแต่ละด่านตอนเนี้ยตัวของทัพฟ้ามันผ่านมาทุกด่านแล้วมันเหลือแค่ด่านสุดท้ายที่ต้องเคลียร์นั่นคือการเปิดใจคุยกันและนั่นคือการที่ทำให้เขารู้สึกว่าฉันรักเธอไม่ว่าเธอจะเป็นอย่างไรและฉันก็พร้อมจะเดินไปพร้อมๆกับเธอจับมือเธอไปด้วยกันชอบฉากที่ตอนที่อยู่ที่ระเบียงเนาะที่นอกชานแล้วเขาก็เปิดไพ่เสร็จแล้วเขาก็แบบจับแล้วก็หอมแล้วก็เหมือนกับปาดน้ำตาแล้วก็กอดความรู้สึกคือมันเป็นความรู้สึกของการที่secureครับรู้สึกมั่นคงรู้สึกปลอดภัยรู้สึกว่าฉันเชื่อใจตัวของทัพฟ้าได้แล้วค่อยลากยาวไปถึงฉากจูบในตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมั่นใจละว่าฉันจะปล่อยตัวและหัวใจให้กับทัพฟ้าดูแลได้หวานต้องชมว่าน้องเล่นกันเก่งมากคือน้องเล่นดีฟนะคือน้องซีเล่นได้ดีมากและส่งดีมากว่าแบบฉันกลัวมากๆฉันผ่านสิ่งนี้ไปไม่ได้หรอกเธอต้องเข้าใจฉันสิ แต่สายตาที่ทัพฟ้ามองที่จิมมี่เขารับมาเขาก็น้ำตาเหมือนกันแต่มันคือความสงสารมันคือการที่
ไม่ฉันไม่อยากเห็นคนที่ฉันรักต้องผ่านสภาพแบบนี้ไปคนที่ฉันรักคนน่ารักคนนี้เขาควรได้รับความรักที่ดีเว้ยเพราะฉะนั้นน่ะฉันต้องทำให้เขาได้รับความรักที่ดีแบบนั้นฉันอยากทะนุถนอมเขาฉันอยากจะกอดเขาเพราะฉะนั้นน่ะฉันจะต้องอยู่ข้างๆเขาและให้เขาเชื่อมั่นให้ได้ว่าเราจะเดินไปด้วยกันจากคนที่กลัวไม่สามารถจะผ่านไปด้วยกันได้ทัพฟ้าเลือกวิธีที่ตัวเองเกลียดที่สุดนั่นคือปลิวดวงเพราะมันคือสิ่งที่อินเชื่อที่สุดและพออินเปิดขึ้นมาแล้วมันเป็น มันเป็นไพ่ที่ดีมันทำให้ตัวของอินเองก็เชื่อใจในทัพฟ้ามากขึ้นด้วยหากเปิดออกมาเป็นเดทหากเปิดออกมาเป็นทาวเวอร์เขาคงกลัวกว่านี้และยิ่งทำให้ทุกอย่างมันแตกออกไปเนาะแต่โชคชะตามาลิขิตแล้วไงว่าให้เขาต้องจับมือไปด้วยกันเพราะฉะนั้นไพ่มันเลยเปิดออกมาเป็นความหวังฮะ หนึ่งในไพ่ที่แพมชอบที่สุดในสำรับทาโร่เลยนะในบรรดาเมเจอร์อาคาน่านั่นคือสตาร์ความหวังเป็นไพ่ที่แบบทุกครั้งที่เปิดออกมามันหมายความว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีปลายทางมันจะดีเสมอแม้มันจะเหนื่อยแค่ไหนมันจะยากลำบากเพียงใดปลายทางจะดีเสมอทุกครั้งที่เปิดดูดวงมาตลอดเจอไพ่ใบนี้จะมีความสุขมากๆแม้จะรู้ว่ามันไม่เร็วมันช้ามันต้องมีอุปสรรคเยอะแต่สุดท้ายลูกดวงของเราจะได้รับสิ่งนั้นเสมอชอบกว่า The Sun อีกชอบกว่า The World อีกรู้สึกว่าเป็นใบหนึ่งที่พี่ทำชอบมากๆนั่นคือ The Star แล้วก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เวลามันออกมาทุกครั้งเนี่ยมันจะหมายความว่าพักผ่อนบ้างเนาะเวลา The Star ออกมามันจะเป็นไพ่ที่วิตตี้ชอบเปิดให้ตัวเองได้บ่อยๆแล้วมันก็เป็นความหมายว่านอนบ้างพักผ่อนบ้างมันคือการเยียวยาครับเพราะว่าคุณเหนื่อยมามากแล้วเทพีอิชทากว่าจะฝ่านรก7 ด่านเพื่อจะไปเอานำทิพย์แบบมันเหนื่อยแค่ไหนถูกปะมาถึงกับพักผ่อนบ้างเยียวยาตัวเองบ้างเดี๋ยวขอดูใบก่อนคือในไพ่จริงๆแล้วเนี่ยนี่มันมีคือในไพ่ถ้าเป็นไพ่แบบทาโร่แบบปกติเลยที่ไรเดอร์เวทมันจะมีนกนะครับผมอยู่ในรูปของไพ่นกตัวนี้มันคือนกกระสาที่เกาะอยู่บนต้นไม้มันแทนการเยียวยารักษาครับในนี้ก็มีเหมือนกันเป็นนกตัวเล็กอยู่มันแทนถึงความเยียวยารักษาเป็นความหมายของความเชื่อในของบาบิโลเนียนในสมัยก่อนเนาะว่านกกระสาที่อยู่บนต้นไม้ในนกกระสาแทนการเยียวยารักษาแสดงถึงอิสรภาพหรือการหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งมันก็เลยมีความหมายในเรื่องของการเยียวยารักษาด้วยในไพ่ใบนี้โอเคความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันก็เห็นแล้วแหละว่าความสัมพันธ์ของตัวละครมันรักกันมากขึ้นต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นะจริงๆแล้วภาพรวมซีรีส์มันมีแต่ความน่ารักของ2 ตัวละครนะเรารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ไพ่มาเป็นแบบสิ่งสาระสำคัญขนาดนั้นไม่ค่อยพูดถึงความที่อินเป็นหมอดูด้วยซ้ำจริงๆนะเราชื่อเรื่องว่าทำนายทายทัพเนาะแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องความเป็นหมอดูด้วยซ้ำแต่พูดถึงอินมีเซนส์สิ่งเดียวกลายเป็นว่า EP นี้นะหมอทัพฟ้าใช้สกิลหมอดูได้เก่งกว่าอินด้วยซ้ำในการไปรักษาคุณป้าที่มาชวนไปเก็บอะโวคาโดเนาะว่าหลอกให้ไปหาหมอมันก็คือเป็นกลเม็ดอย่างหนึ่งในฐานะของหมอที่ต้อง ช่วยให้คนไข้ได้ไปเจอทางรักษาที่ถูกต้องแล้วว่าจุดของซีรีส์ทำนายทายทัพถ้าจะมีข้อเสียจริงๆเราติเรื่องนี้แหละเรื่องของบทที่ความรู้สึกคือมันไม่รู้ว่าเป็นตั้งแต่นิยายหรือเปล่านะเรารู้สึกคือเรื่องของบทมันไม่ได้ถูกนำพาให้เรารู้สึกว่าเราต้องอินกับความเป็นหมอดูหรืออินกับตัวของอาชีพของหมอดูขนาดนั้นนะหรือว่าอาชีพของหมอหรืออะไรก็ตามรู้สึกว่ามันถูกนำมาใช้บ้างในบางจุดแต่ความรู้สึกคือภาพรวมขององค์ประกอบจริงๆตัวซีรีส์มันพูดถึงความสัมพันธ์ของ2 คนเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของ2 คนคือตัวที่แบกซีรีส์ไว้ต้องชมว่าเจมมี่เสียเล่นด้วยกันได้ดีมากแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกของความเป็นทัพฟ้าแล้วก็อินได้ดีมากอารมณ์มันส่งกันมากแล้วความน่ารักของเขาในพาร์ทน่ารักโคตรน่ารักเลยเวลาแบบอินแบบอินก็คือตัวซีเนี่ยน่ารักกับนอนอยู่ในผ้าห่มโดนจิ้มแก้มแบบมันดูน่ารักไปหมดเลยทำหน้ายิ้มแบบน่ารักตัวจิมมี่เองก็เล่นได้น่ารักมากๆไอความน่ารักของเขาตรงนี้นะครับรวมถึงฉากที่เขาเล่นได้ดีอย่างดราม่าเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันถูกแบกเอาไว้ก็รู้สึกว่าถ้าจะให้คะแนนความเป็นองค์ประกอบโดยรวมอาจจะให้แค่6 หรือ 7แต่ให้คะแนนนักแสดงเอาไปเลย8-90อะไรเงี้ย8-90คือเขาแบกเรื่องเอาไว้เยอะมากคือต้องบอกว่าเสน่ห์ของ2 คนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจขึ้นมาหากเป็นคนที่ไม่ได้มีเสน่ห์ขนาดนี้เป็นคนอื่นที่มาเล่นเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้มีเคมีดีต่อกันขนาดนี้แล้วว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อไปประมาณนึงเลยเพราะว่าจริงๆแล้วตัวละครมีแค่เซนส์นะไม่ต้องพูดถึงไพ่ยังได้เลยใช้เซนส์เป็นตัวนำอย่างได้เลยไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องว่ามีไพ่ทาโร่ไม่จำเป็นเรารู้สึกว่าบทของเรื่องจริงๆมันก็คือมันไม่ใช่เอาไซด์ละกันพูดง่ายมันคืออินไซด์คือบทของเรื่องมันไม่ค่อยเกี่ยวกับคนอื่นมั้ยมันไม่ค่อยไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นแต่มันยุ่งกับเรื่องของตัวเองความเป็นความตายของตัวเองความสัมพันธ์ของตัวละครเราเดินมาอยู่5 EP เนี่ยมันคือพูดถึงความสัมพันธ์ตัวละครทั้งคู่เลยระหว่างตัวอินและตัวทัพฟ้าในการปรับจูนเข้าหากันมันไม่มีเรื่องของคนอื่นหรือเอาไซด์เลยนะเอาไซด์กลับเป็น
ปัจจัยภายนอกมากกว่าแต่มันคืออินไซต์ล้วนๆเลยความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างใน2คนเนี่ยทั้งนั้นมันคือการเยียวยารักษาตัวเองการผ่านเรื่องต่างๆไปได้ด้วยดีการที่เอาชนะสิ่งที่ขุ่นข้องหมองใจทางเอาชนะตราบาปในตัวเองเอาชนะสิ่งที่ตัวอดีตที่มันขมขื่นของตัวเองมันเป็นเรื่องอินไซต์ทั้งหมดเลยอะซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นความเก่งของเมเกอร์ไวก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาเคยทำแบบมาตาลาดาอย่างนี้เนาะมันมีความคล้ายๆกันแบบนั้นคือการที่มันคือพูดถึงความเป็นมนุษย์อะพูดถึงอินไซต์อะนั้นนักแสดงที่เล่นต้องเป็นนักแสดงที่เขาอินแล้วก็เล่นได้ดีมากหรือถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากก็ต้องชมว่าจิมมี่ซีทำได้ดีมากมันเลยเหมือนเขาแบกเรื่องนี้เอาไว้เลยนะครับผมในพาร์ทของซีรีส์แต่ก็ต้องชมความน่ารักของจูเนียร์ที่เข้ามาช่วยเสริมใน EP เนาะคือเข้ามาแบบอารมณ์แบบฉันมาทำไมตรงนี้ฉันมันเหมือนมันเป็นกอขอให้เขาแล้วเขาก็ดูรักกันซะจริงซะด้วยรักกันจริงจนรู้สึกว่าฉันต้องแพ้ก็เขารักกันจริงอ่ะวันเกิดเขายังถือเค้กไปแฮปปี้เบิร์ธเดย์บนเวทีเอาติ้งอยู่เลยแล้วก็หอมแก้มกันหวานกว่าในซีรีส์อีกนี่ตอนแรกคิดว่าแม่ห้องสอนจะมาลบฉากนั้นได้นะเนี่ยเดี๋ยวคงจะลืมภาพตอนที่ไปเอาติ้งแล้วภาพยังติดตาอยู่เพราะแม่ห้องสอนยังไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะต้องรอดูแม่ห้องสอน EP หน้า อาจจะยิ่งกว่าอาจต้องรอลุ้น EP หน้านะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมกับทำนายทายทัพ My Magic Prophecy คิดว่าทุกคนก็ต้องชอบกันเหมือนกันนะฮะเพราะว่าฉันว่าแม่ห้องสอนออกมายากมากอยู่มาตั้งแต่สัปดาห์ที่2ผ่านมาแล้ว4สัปดาห์ก็ยังออกจากแม่ห้องสอนไม่ได้แล้วก็ผ่านไปแล้วครึ่งเรื่องด้วยนะรอติดตามได้ EP ที่6เนี่ยหลังครึ่งเรื่องส่วนใหญ่มันจะเป็นฉากมันจะเป็นซีนที่คนต้องรักกันละเพราะฉะนั้น EP หน้ารักกันฉ่ำแน่นอนเดาไม่ออกว่าไพ่สัปดาห์หน้าจะเป็นไพ่อะไรถ้าจะเป็นไพ่เมเจอร์อาคาน่าอีกสักใบหนึ่งแต่ถ้าเป็นเมเจอร์ที่เกี่ยวกับความรักตอนนี้ถ้าดูทรงแล้วอาจจะเหลืออยู่แค่เลเวอร์ใบเดียวแล้วแหละที่จะเปิดในสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นเลเวอร์ก็ได้รอดูกันนะครับสัปดาห์หน้าแล้วก็เขามีของออกมาแล้วนะครับผมที่เป็น merchandise ในสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนาะโทรผ้าห่มเองเนาะวัน EP นี้อินทูใส่ทั้งวันใส่แม้กระทั่งนอนด้วยไม่รู้น้องซักบ้างหรือเปล่าแต่นั่นแหละผ้าห่มนั้นขายแล้วราคา990 บาทนะฮะแล้วก็มีตัวไพ่ที่เขามาใช้ทำนายใน EP นี้ด้วยก็ขายไพ่แล้วพรีออเดอร์ได้ถึง14กันยายนนะน่าจะรับในช่วง EP สุดท้ายพอดี EP 10ก็ผมขอให้รับทันก่อนนะอยากจะมาใช้มากเลยไม่รู้จะทันหรือเปล่าแต่จะมาใช้ใน EP 10ก็ยังดีนะไพ่ขายราคาน่ารักกุบกิบมากเลยอ่ะใครไม่เคยเล่นไพ่ทาโร่ไม่เคยซื้อสะสมได้นะเธอ790 บาทถูกมากไพ่แบบธรรมดาที่เคยซื้อในตามแบบเอเชียบุ๊กหรือคิโนคุนิยะเนี่ยต่ำๆก็ 800-900 แล้วไพ่พวกพี่แฮมแบบ2-3 พันตอนแรกพี่แฮมเดาว่า 2,000 ด้วยซ้ำขาย790ถูกมากแต่ไม่รู้กระดาษเป็นยังไงนะแต่ถ้ากระดาษเหมือนกับที่เขาทำม็อกอัพขึ้นมาก็คือเลิศเลยนะดูลื่นมากไปซื้อกัน790 บาทฮะแล้วก็ลองฝึกทำนายการเปิดไพ่ทีละวันเปิดไพ่เดลี่อะไรอย่างงี้น่ารักโอเคขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้สิ่งทางทุก Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย